ากให้นึกถึงประเทศในเอเชียที่เป็นต้นแบบของการพัฒนาและความมีระเบียบคงจะไม่มีใครไม่รู้จักประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอนเพราะประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่าดูแลบุตรหลานและพัฒนาบุคคลให้รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของคนดีเป็นอันดับต้นๆของแถบเอเชียซึ่งหัวใจหลักที่น่าสนใจในการอบรมสั่งสอนนี้คือแนวคิดเลี้ยงลูกแบบการปลูกต้นไม้ซึ่งแนวคิดนี้จะมีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้เด็กญี่ปุ่นสามารถเติบโตมาได้อย่างมีคุณภาพและดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีเมล็ดต้องมีฐานดินที่มั่นคงการมีลูกของคนญี่ปุ่นนั้นมักจะต้องปูพื้นฐานให้แน่นเสมอเหมือนการเตรียมดินหรือกระถางเพื่อรองรับกับต้นอ่อนหรือยอดเมล็ดพันธุ์มาลงปลูกเพราะหากจะให้ต้นไม้เติบโตมาอย่างงดงามแล้วรากฐานที่จะใช้รองรับนั้นย่อมต้องแข็งแกร่งและมั่นใจได้ว่าเมื่อมีสิ่งชีวิตนี้ได้ฝากฝังชีวิตลงมาแล้วในผืนดินเขาจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างสบายไร้ปัญหาโดยมีกระถางหรือชั้นดินที่เปรียบเสมือนพ่อแม่ค้ำชูไว้ดูแลเมล็ดน้อยอย่างใจเย็นเป็นปกติของการรอคอยอะไรสักอย่างที่มักต้องการพบเห็นผลที่เติบโตทันใจแต่กับการปลูกต้นไม้นั้นต้องใช้เวลาในการปล่อยให้เติบโตแม้จะยังไม่เห็นยอดที่โผล่พ้นดินหรือไม่สามารถรับรู้ได้ว่าหน้าตาของต้นยอดที่จะขึ้นมาชูหาแสงนั้นจะเป็นเช่นไรเราก็จะยังคอยรดน้ำและพาออกไปรับแสงแดดอยู่เป็นประจำเพื่อส่งเสริมให้เมล็ดเติบโตเป็นต้นอ่อนที่สมบูรณ์ที่สุดซึ่งก็ไม่ต่างอะไรเลยกับการตั้งครรภ์ของคุณแม่ที่ต้องรอคอยและใช้ความอดทนมากๆในการหล่อเลี้ยงอีกหนึ่งชีวิตให้เกิดมาครบ32อย่างไร้กังวลยอดอ่อนต้องการเอาใจใส่ช่วงเติบโตของต้นอ่อนนั้นค่อนข้างเปราะบางและเป็นไปได้ที่จะล้มหรือเน่าเสียไปก่อนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ดังนั้นในช่วงที่ยังเป็นต้นอ่อนอยู่จึงต้องมักได้รับการเอาใจใส่ที่สม่ำเสมอและให้ความสำคัญกับทุกความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเฝ้าเอาใจใส่กับเจ้าตัวน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรถนัดไม่ถนัดสิ่งไหนแล้วมอบแต่สิ่งดีๆที่ลูกต้องการให้เสมอดังการรดน้ำพรวนดินที่ต้องไม่ขาดตกบกพร่องในช่วงระยะเจริญเติบโตเริ่มแรกยอดใบชูขึ้นฟ้าต้องไม่ควบคุมจนเกินไปต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตที่เราไม่สามารถควบคุมการเจริญเติบโตของเขาได้ว่าจะแตกกิ่งก้านสาขาไปในทิศทางไหนไม่สามารถตีกรอบให้เขาและเขาเป็นไปตามได้ดั่งใจการค้ำจุนจึงทำได้เพียงสร้างไม้ค้ำยันไว้ไม่ให้ต้นล้มหรือเอียงไปเกินกว่าที่ควรเมื่อเปรียบเทียบแล้วการที่พ่อแม่เฝ้ามองลูกเติบโตเขาจะต้องไม่ถูกบังคับหรือบีบคั้นจนเกินไปให้เด็กๆมีการเติบโตอย่างอิสระและคิดอ่านเองได้อย่างเต็มที่เมื่อเติบใหญ่จนแผ่ร่มเงาไปไกลต้นไม้ต้องยืนหยัดด้วยรากของตนไม่มีต้นไม้ต้นใดเติบโตแล้วย้อนกลับไปเป็นเมล็ดใหม่มีแต่จะสร้างสรรค์เมล็ดให้ก่อเกิดต้นใหม่ขึ้นมาอีกนับ10ต้นในอนาคตต้นไม้ไม่หวนกลับไปเป็นเมล็ดเช่นใดลูกในอ้อมอกก็ไม่กลับมาเป็นเด็กน้อยในอ้อมกอดแล้วเช่นกันคนเป็นพ่อเป็นแม่จะพึงระลึกเสมอว่าสักวันลูกของเราจะต้องเติบโตไปสร้างอนาคตใหม่และมีชีวิตเป็นของตนเองทำให้สิ่งที่พ่อแม่ให้ความสำคัญคือการดูแลรากฐานชีวิตของลูกให้เป็นอย่างดีเพราะเมื่อเติบใหญ่ไปแล้วก็ให้ใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่ต้องพึ่งพาใครอยู่รอดได้ตนเองยืนได้ด้วยขาทั้งสองข้างเข้มแข็งให้ได้ดั่งต้นไม้ที่มีรากฐานอันแข็งแกร่งทั้งหมดนี้คือแนวทางการเลี้ยงดูลูกเหมือนการปลูกต้นไม้ของชาวญี่ปุ่นคุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้กับลูกๆของเราได้เช่นกันครับ